การมีเซ็กครั้งแรกที่เราไม่เคยโดนเลยอ่ะมันต้องมีเลือดแน่เลยมันไม่มีก็รู้สึกแบบหรือมันโบวะพี่เคยทำอะไรกับผู้หญิงไหมอุ้ยบ้าแล้วเพื่อนกันอย่างเงี้ยมีเซ็กกันได้ไหมไม่ได้โว้ยบ่ได้นอนคว่ำอยู่เนาะท่าหมาท่าอะไรมันหมุนว่ะอีมันเป็นเฮลิคอปเตอร์ความรักเนาะแฟนครั้งแรกก็กินยาตายอ่ะมันเสียใจมากถึงขั้นที่ว่าเราเป็นไบโพล่าอยู่6 เดือนนะand welcome to I Can Teach ยินดีต้อนรับพี่ใหม่กับพี่หนุ่มจากข้าวพักแค่นี้ก็เสียงดังมากแล้วนะคะหนูจะถามเรื่องซอฟๆคุยเรื่องเรียบร้อยกันได้เลยเกี่ยวกับเรื่องเซ็กส์นะคะโอ้ my god จะเริ่มเซ็กส์ถามว่าถ้าหนูจะถามเรื่องเซ็กส์กับตัวแม่เข้ามานี่ดูแล้ว คือหนูไม่รู้จะเริ่มยังไงเลยเอาแบบเบสิกกันก่อนไหมโอเคค่ะที่มีเซ็กส์ครั้งแรก how was it เป็นยังไงบ้างคะรู้ว่าคนหนึ่งเสียเซลล์ไปแล้วขอคนเสียเซลล์ก่อนทำไมมีเซ็กส์ครั้งแรกถึงเสียเซลล์ดิฉันค่ะทำไมคะเพราะว่าคือการมีเซ็กส์ครั้งแรกเนี่ยคือแบบว่าต้องบอกก่อนว่าตอนนั้นคือไม่เคยมีผัวเลยเรามีผัวคนแรกในชีวิตแต่เราทรงผัวนะไม่ทรงเมียไม่เคยมีผัวเลยก็มีเซ็กครั้งแรกก็ไปถึงก็ไม่กล้ามีเลยกับเขาเพราะเราไม่เคยโดนเลยไงก็บอกเขาว่าแบบอุ้ยช่วยทำรายงานหน่อยตอนนั้นยังไม่แบวมากเรารู้ตัวหรือเปล่าเราจะไปเสียตัววันนั้นน่ะรู้ตัวแต่กลัวไงเพราะมันไม่เคยไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงมันจะเจ็บไหมมันจะเกิดอะไรขึ้นพอโดนปุ๊บOh my goodness ต่อยชกหน้าคือเจอครั้งแรกปุ๊บมันวิงเนาะไม่ใช่มันไม่มีเลือดเรารู้สึกว่ามันต้องมีไงเข้าใจปะมันไม่มีเลือดประเด็นนี้คือพอทำกิจเสร็จแล้วค่อยมาดูทีหลังมันรู้สึกว่าเราปลูกฝังมาตอนเด็กว่าการมีเซ็กครั้งแรกที่เราไม่เคยโดนเลยอ่ะมันต้องมีเลือดแน่เลยเข้าใจปะมันไม่มีก็รู้สึกแบบหรือมันโบวะขนาดมันอาจจะแบบพอดีแล้วพอดีมันโอเคขนาดอาจจะพอดีก็หรือเปล่าพอดีรู้เรากลัวผู้ชายแบบว่าเราไม่สิงใช่กลัวกับแบบไม่เวอร์จินอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือแต่เราบอกเขาแล้วว่าเราอ่ะแบบอินโนเซนต์หรือว่าไม่เคยทำมาก่อนแต่พอเรื่องมันไม่ออกเราก็รู้สึกว่าอุ้ยพี่เคลมไปเดี๋ยวผู้ชายไม่เชื่อถูกต้องถ้าเกิดเขามาดูเขาจะรู้แล้วว่าพี่เนี่ยสิงจริงพี่ชอบคอนเฟิร์มให้เขาด้วยไหมคะจริงๆเราสิงนะคะสิงนะแต่ว่าวันนั้นน่ะบอดจักรยานหลุดครั้งแรกของพี่อะค่ะคือมันมีแฟนคนแรกแล้วเราไม่เคยมีอะไรไม่เคยกับใครพูดเยอะๆได้ปะไม่ต้องเซ็กหรอกแล้วเราเลยไม่รู้ว่ากูจะต้องเป็นลับหรือกูจะต้องเป็นลุกเพราะตอนนั้นเราไม่รู้ว่าเราชอบอันไหนเพราะว่าเราไม่เคยมีเพศสัมพันธ์เลยอะไรอย่างเงี้ยมันเขาจะยิงเราถึงพี่ถึงขิงมากถึงพี่ถึงขิงไปหมดลองรู้แล้วกันว่าฉันชอบโดนยิงหรือว่าฉันชอบยิงพอมันจะเราเจ็บมันเข้าแค่หัวคือยังไม่โดนข่มขืนนะคือเข้าแค่หัวเรียกผัวไม่ได้เรียกผัวไม่ได้นะคะเข้าแค่หัวเรียกผัวไม่ได้เรียกได้แค่แบบว่าหยอกกันคอมเมนต์นะคะว่าคุณรู้สึกว่าจริงหรือไม่จริงเข้าแค่หัวเรียกผัวไม่ได้จริงหรือเปล่าจริงมันเข้าแค่หัวแล้วมันรู้สึกว่าเจ็บแล้วฉันก็ทราบเศร้าเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้คืออะไรวะอยู่เดี๋ยวนี้อยู่เดี๋ยวนี้ซอฟนะเป็นภาษาของโปรตุเกสเศร้าเดี๋ยวนี้มันก็เลยแบบรู้สึกแบบไม่อยากมีอะไรกันต่อจนเรารู้สึกว่าเราไม่ใช่หลับละเราไม่อยากโดนตั้งแต่ครั้งแรกเลยเหรอพี่ใช่ก็เลยแบบไม่มีอะไรกันจนแบบมันมีแต่ภายนอกจนรู้สึกว่าภายนอกมียังไงอธิบายภายนอกก็คือเอาถูกันภายนอกคือการแบบคือการจับ2 อันมาประกบกันบึบบับOh my god ต่างคนต่างอมให้การ6-9เลียนมเลียหีกูสงสารเซนเซอร์ประมาณนี้พี่เคยทำอะไรกับผู้หญิงไหมอุ้ยบ้า Oh my god I'm sorry ที่ไอซีเทียไม่เคยแม้แต่จูบเลยแม้แบบเมาแล้วแบบจูบแม้ไม่เคยตอนสมัยหัดดูหนังโป๊ครั้งแรกนั่นคือดูผู้หญิงกับผู้ชายนั่นคือรู้ว่า
คือเป็นอย่างนี้ แล้วก็ไม่ได้ดูเพราะชอบพอมันมีหลังๆมันมีเกย์ไงเพราะนี่เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบดูหนังโป๊ผู้ชายผู้หญิง ฉันชอบ อ้าว แต่ฉันไม่ได้อยากมีอะไรกับผู้หญิงนะ คิดภาพตัวเองเป็นผู้ชายในเรื่อง ภาพประจำเก่ฉันรู้สึกว่ามันแบบมันเหมือนเป็นผู้ชายแท้กำลังแบบ อ๋อเราอยากเห็นผู้ชายคนนั้น ผู้ชายแท้คนนั้นกำลังแบบ ไม่ค่อยมีอารมณ์อ่ะถ้าเป็นชายหญิงเนี่ย ฉันดูได้ฉันโอเค ถ้าเกิดสมมุติว่าพี่ต้องมีเซ็กกับผู้ชายคนหนึ่งที่ฮอตมาก แต่ต้องมีคู่กับแฟนเขาที่เป็นผู้หญิงพี่จะมีไหม โอ้ยไม่ได้อ่ะ ให้เมียเขายืนดูได้ไหม แต่ว่าเมียเขาก็ยังอยู่นี่เมียเขาก็ยังอยู่แต่แบบเมียเขายืนดูได้ไหมแบบกำกับท่านี้ฉันทำไม่ได้เธอทำได้ไงอ่ะอย่างเงี้ยให้เมียกำกับอะไรอย่างเงี้ยได้ปะแต่ถ้าจะมาร่วมเซ็กเป็นจระเข้นอนเกือกกันอย่างเงี้ยบ่ได้ ไม่ได้ แล้วเพื่อนกันอย่างเงี้ยมีเซ็กกันได้ไหม เพื่อนยังไงอ่ะ เพื่อนอย่างงี้ ไม่ได้ โว้ยบ่ได้จะให้ใหม่กับอาร์ตอย่างนี้หรอ เขาหมายถึงมึงตอนนี้ค่ะ แต่อยากมีเพื่อนไว้สำหรับนะ เป็นสเปซ เป็นฟิลคู่ขา ที่แบบว่าจริง ๆ แล้วเราต้องการเป็นเพื่อนกันเพื่อที่จะมีอะไรกันได้อย่างเงี้ยโอเค แล้วถ้าเกิดเป็นเซ็กหมู่ล่ะแล้วมีเพื่อนเราอยู่ในห้องนั้นแต่เราต้องทำอะไรกับเพื่อนเรานั้นได้ไหม จะให้ไปแบบกันเตียงเดียวกันกับเพื่อนน่ะเขินแต่ถ้าจะแก้ผ้าเห็นอะไรอย่างเงี้ยไม่เขินเพราะเนี่ยขนาดไปญี่ปุ่นยังชวนนางไปออนเซ็นเลยแบบว่าแม่ไปออนเซ็นไหมไปนู่นเพราะนี่ไม่เขินเลย ขนาดไปออนเซ็นกับน้องไก่เขาเป็นกระเทยทำนมผมยาวแต่ยังไม่ตัดออก ยังไม่ตัดคุนะแล้วอีนั่นก็ปิดนมแต่ผมยาวนะแต่ปิดนมอย่างเงี้ยนมใหญ่ปุ๊บแต่ถ้าจะแก้ผ้าเห็นอะไรอย่างเงี้ยไม่เขินเพราะเนี่ยยังทำแท็บให้ดูเลยคือจะอาบน้ำเสร็จเนาะฉันก็ออกมาฉันก็สัมภาษณ์ไว้ข้างหลังแล้วฉันก็ทำอย่างเงี้ยปุ๊บฉันก็เดินออกมาจากห้องอย่างเงี้ยแล้วแต่อีพวกนี้ยาร์ดอีเต้ไม่ทุกคนอยู่หมดกูว่า ตลกมาก อย่างเงี้ย แต่มันเหมือนเนาะ เหมือน ดีนะดีที่โกนหมอยไง หนูอยากรู้เรื่องเซ็กซ์ที่มีวันลืมของแต่ละคนเป็นไงบ้าง เซ็กที่ไม่มีวันลืมของฉันก็คงจะเป็นเฮลิคอปเตอร์ อุ้ย มันคือแบบเราไปนัดดิวกับผู้ชายคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็แบบหล่อมากหน้าตาดีอะไรเงี้ยหน้าตาดีเล ไม่ ย เห็นเหรอรู้กับเขาเหรอ รู้ โอเค เราก็แบบอ่ะวันนี้ไปคอนโดเขาดีกว่าเพราะว่าเขาก็ชวนแล้วก็ไปก็มีเซ็กอะไรเงี้ยเขาก็จะขอแล้วเขาก็จะขอสดขออะไรเราก็แบบไม่ให้เนาะก็มีอะไรกับเราอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเลยทีนี้อยู่ดีนอนคว่ำอยู่เนาะท่าหมาท่าอะไรมันหมุนว่ะมันหมุนตัวมันบีบอยใส่เรามันเป็นเฮลิคอปเตอร์อะตกใจแต่ก็โดนเอาอยู่ไงก็แบบเฮี้ยอะไรวะเนี่ย requirement หรือว่าสิ่งที่ต้องมีในการทำเฮลิคอปเตอร์คือมันต้องจู่ยาวไหมหรือไม่จำเป็นก็ทำได้เพราะหนูกำลังคิดอยู่ว่าความยากของเฮลิคอปเตอร์คืออย่าให้มันหลุดออกมาระหว่างหมุนนั่นคือความสามารถที่ต้องทำเฮลิคอปเตอร์ได้ก็ไม่หลุดนะนางก็ใส่ถ้าเกิดให้เดาก็น่าจะประมาณ54อะความสามารถของเรารู้สึกว่าการมึงเก่งตัวอยู่บนนี้ได้อ่ะมันต้องมีพื้นฐานบีบอยนะคือเราต้องเก่งตรงนั้นให้มากที่สุดปะโคอต้องแข็งแรงเพราะไม่งั้นถ้าเกิดแบบมันก็แก้มันก็ไหลหลุดออกมามันไม่ง่ายนะเว้ยมันต้องมีพื้นฐานมันต้องมีเข้าใจปะมันหมุนได้ยังไงวะแล้วพี่เซ็กที่มีวันลืมเหรอคะเซ็กที่มีวันลืมของพี่มันจะไม่ใช่แบบเรื่องของลีลาละมันจะเป็นเรื่องของการโป๊ะโป๊ะยังไงเป็นเรื่องของผมเหรอยังไงคือวันนั้นต้องเกริ่นก่อนว่าเราอยากทำคอนเทนต์ต่อผมแล้วเราก็ไปต่อผมมากับพี่ใหม่ไปต่อผมมายาวเท่านี้เลยต่อผมเสร็จปุ๊บแล้วเวลาอยู่ห้องอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราเป็นคนที่ตอนนั้นเราโสดต้องบอกก่อนว่าตอนนั้นเราโสดแล้วเราก็เลยแบบนัดไปเรื่อยอ่ะมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะเวลาต่อผมมาเพิ่งทำสีผมมาเพิ่งกันคิ้วมา
พวกเฮียเนี่ยชอบนัดช่วงเวลานั้นมึงจะมางี้ตอนนั้นตลอด แล้วมันดีหรือไม่ดีอะพี่ คือบางทีเราอ่ะ เราไม่มั่นใจในช่วงนะ ในช่วงนั้นตอนนั้นเช่นสมมติว่าเราผมสีชมพู เกย์ก็อาจจะชอบความแมนถูกปะผมดำเขาก็อยากจะดีกว่าทำชมพูมาปุ๊บเลยมึงตอนกูผมชมพูเลย เหมือนกันอันเนี้ยก็คือต่อผมมา ต่อผมมาดิวมาเสร็จปุ๊บทำยังไงดีวะไปเอาหมวกไหมพรมมาสวมปุ๊บเป็นแบบหมวกไหมพรมประมาณนั้นเรียกสีดำเอามาใส่เสร็จปุ๊บก็ก้าวผมขึ้นไปมัดขึ้นไปไว้ตรงนี้แล้วก็ปุ๊บเข้าไปมันก็เหมือนคนปกติใส่หมวกนี่หว่าเสร็จปุ๊บก็นัดดิวเข้ามาเขาก็เข้ามาก็มีอะไรกันกอดไปบ๊อบปุ๊บ หมวกหลุด ผมมันคลายฟุ่มได้อีรับพี่เขาผมมันออกแล้วด้วยความที่เราก็พี่ต่อผมมาเราก็เลยโอเคเอาออก อ้าวเหรอไม่ต่อเหรอ แล้วมันก็บอกว่าพี่เอาต่อได้นะแล้วมันจะขำไม่เป็นไรเดี๋ยวอาบน้ำกลับบ้านกันละกูก็ทำผมรอบกันเลยก็นั่งเขินเสร็จปุ๊บแล้วนั่นแหละเราก็เลยแบบโอเคแยกย้ายมันก็เลยเป็นการที่แบบว่าเป็นเซ็กที่ไม่เคยลืมดีกว่าที่เรา แล้วหนูว่าเขาก็ไม่เคยลืมอะ เขาก็ไม่ลืมมันอยู่ๆฤาษี จากที่ทำรีเสิร์ชมาเป็นคนที่มีความคลั่งกับความรักมาให้ความรักสำคัญมากเคยอกหักกันแบบชุดโทรมกันไปเลยเล่าได้ไหมคะว่าแต่ละคนเป็นยังไงบ้าง ความรักเนาะแฟนครั้งแรกก็กินยาตายเพราะว่าเหมือนเราตอนนั้นคือแฟนคนแรกเลยเราไม่เคยมีแฟนจนมาถึงมหาลัยปีหนึ่งอยู่ๆคนนี้เข้ามาทำดีกับเราแล้วเราก็เลยคุยเสร็จตอนนั้นเราก็เลยชอบเขาก็เลยแบบอยู่ๆเขาก็มาชอบเราด้วยอะไรเงี้ยเราก็เลยเริ่มคุยกันจนมีคนนี้เป็นแฟนคนแรกช่วงนั้นมันช่วงBBเนาะมันจะมีการบอร์ดแคสแบบแจกพินแบบเขาชอบคนไหนแอดไปอะไรอย่างเงี้ยทำไมพินคนนี้เหมือนพินแฟนกูเลยวะอะไรเราก็เลยแบบก๊อปแล้วก็เลยแบบไปเซิร์ชอีกรอบหนึ่งพินแฟนเราก็เลยถามว่าทำไมต้องบอร์ดจนเรามาจับได้ว่ามันดิวเด็กคนหนึ่งไปมีอะไรที่ห้องเราก็เลยให้อภัยอีกรอบหนึ่งมันก็ยังกลับไปคุยกันอีกแล้วเราก็เลยรับคนนั้นใช่แล้วก็เลยรับโทรศัพท์ตอนนั้นมันอาบน้ำอยู่แล้วแบบอยู่ด้วยกันกับแฟนเนี่ยโทรศัพท์แฟนเรามาเราก็เลยรับเลยว่าฮัลโหลเราก็บอกว่าพี่หนุ่มเหรอใช่ใครเนี่ยไหนเขาบอกว่าเขาเลิกกับพี่แล้วแล้วก็เลยแบบใช่เขาเลิกกับพี่แล้วพี่มาเอาของเดี๋ยวพี่ไปแล้วแล้วก็เลยเสียใจมากก็เลยแฟนคนแรกเนาะมันตอนนั้นยอมรับว่าเป็นเด็กจริงๆเด็กแล้วก็ความคิดแบบไม่มีคนให้คำปรึกษาเอาง่ายๆมันก็เลยคิดสั้นมันก็เลยกินยาฆ่าตัวตายยาพารากระปุกเท่านี้กินจนหมดกระปุกพอกินหมดกระปุกกินกระปุกไปด้วยนะติดอยู่เนี้ยหนูกำลังจะแบบไม่มันก็กินเข้าไปแล้วมันรู้สึกว่าเหมือนจะตายมันแบบมันเริ่มเวียนหัวแล้วก็เลยแบบกลัวตายไม่ได้แล้วกูต้องล้วงคออ้วกกูยังตายไม่ได้ล้วงไม่ออกคือผ่านไปประมาณ10 นาทีคือทุกอย่างที่เรามองอย่างเงี้ยมันไปอย่างเงี้ยมันจะหมุนได้มันหมุนได้จริงๆคือมันหมุนได้จริงๆแบบตอนนั้นคือห้ามตายนะยังไม่อยากตายแล้วก็หลับไปประมาณถ้าจำไม่ผิดประมาณ2 ชั่วโมงตื่นขึ้นมาอ้วกโทรหาเพื่อนมึงกูกินยาฆ่าตัวตายเพื่อนเอาไงดีไปหาหมอไปคลินิกเพราะไม่อยากให้มันเป็นเรื่องใหญ่คลินิกด่าต้องไปล้างท้องเพราะว่ามันอย่างงู้นอย่างนี้มันเข้าไปในตัวคลินิกรับไม่ได้ต้องไปโรงพยาบาลเท่านั้นเสร็จปุ๊บก็กลัวที่บ้านรู้กลัวมากกลัวที่บ้านด่ากลัวที่บ้านรู้ก็เลยแบบที่บ้านรู้ก่อนจะตายก่อนเนี่ยโอเคกลับบ้านไปนอนก่อนคืนนึงคืนนั้นทั้งคืนเธอไม่ได้นอนเลยอ้วกทุก5 วิเดินแทบจะนอนในห้องน้ำอ้วกแต่อ้วกเป็นการคือการอ้วกเป็นการส่งสัญญาณของร่างกายเอาพิษออกจากร่างกายจริงๆมันก็ดีตื่นเช้ามาไม่ไหวแล้วตาเริ่มเหลืองปากเริ่มแตกโทรหาเพื่อนมึงกูไม่ไหวแล้วไปโรงพยาบาลเถอะไปโรงพยาบาลปุ๊บเขาก็นั่นแหละเขาก็แบบว่าล้างท้องไม่ได้ล้างท้องยังไงมันไม่ได้เพราะว่ายาทุกอย่างมันซึมเข้าร่างกายแล้วหมอก็เสียบน้ำเกลืออะไรไม่รู้กระปุกเล็กๆเท่านี้เธอเชื่อปะทุกสิ่งทุกอย่างมันออกมาตามร่างกายด้วยเหงื่อเยี่ยวอ้วกเป็นสีเหลืองสีแดงร้อนอยู่ๆก็ร้อนหนาวเหงื่อ
ตัวเปียกหมดเลยอ่ะที่นอนเปียกเหมือนโควิดตอนที่เป็นโควิดช่วงแรกๆอ่ะตัวเราจะเปียกๆร้อนๆหนาวๆอาการอย่างนั้นเลยแบบปฏิญาณตัวไว้ว่า เราจะไม่เสียใจในเรื่องของความรักอีก Fun fact การกินยาเกินขนาดส่งผลต่อทุกระบบในร่างกาย โดยความรุนแรงของอาการจะขึ้นอยู่กับชนิดของยา และปริมาณยาที่กินเข้าไปค่ะ อาการหลังจากกินยาเกินขนาด ผู้ป่วยจะรู้สึกคลื่นไส้ อาเจียน ท้องเสีย มีปัญหาในการหายใจ ตัวเย็นแต่มีเหงื่อออก ง่วงซึมหรือถึงขั้นหมดสติ และที่สำคัญผู้ป่วยที่กินยาเกินขนาด ไม่สามารถรักษาหรือบรรเทาอาการได้ด้วยตัวเอง ต้องรีบไปหาหมอให้เร็วที่สุด เพื่อตรวจเช็คระบบและอวัยวะต่างๆ เพราะหากปล่อยไว้นานอาจจะทำให้อวัยวะต่างๆในร่างกายเสียหายถาวร เช่น ตับไตและสมองนั่นเองค่ะ ส่วนของเราก็เคยมีแฟนที่อายุมากกว่าแบบอายุแบบ30กว่าตอนนั้นเราก็แบบ30ไล่ๆเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คบกันมาได้แบบประมาณแบบ6-7 เดือนอะไรอย่างเงี้ยก็รักมากเพราะว่าเรารู้สึกว่าเขามั่นคงกับชีวิตด้วยความที่เขาเป็นผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คิดว่าจะทำธุรกิจด้วยกันที่แบบพี่จะเปิดร้านแบบนี้เราค้าขายกันมาด้วยกันระยะหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ว่าต่างคนต่างค้าขายเนาะแต่สุดท้ายก็คือโดนเขาว่าบอกเลิกเสียใจมากอ่ะมันเสียใจมากถึงขั้นที่ว่าเราเป็นไบโพล่าอยู่6 เดือนนะ มันเป็นยังไงอะคะคือเราไม่รู้หรอกว่าเราเป็นหรือเปล่าแต่ว่าณตอนนั้นน่ะคืออารมณ์มันแบบอารมณ์มันเหมือนกับมันเหมือนโดนคนทำร้ายอ่ะแล้วมันไม่ไว้ใจใครอ่ะแล้วแบบมันหงุดหงิดแบบหนักมากๆแบบมากๆเลยอ่ะแบบมากถึงขั้นที่ว่าไปเที่ยวกลางคืนอย่างเงี้ยถือแก้วเหล้าอยู่อย่างเงี้ยก็ปาลงพื้นก็จนกระทั่งคว้าผู้ชายที่แบบเหมือนขาดความรักอ่ะก็อยากได้คนที่จะมาแบบว่าทดแทนอ่ะก็เลยไปคบอีกคนนึงแล้วก็บอกเลิกเขาคือมันเหมือนกับมันเป็นอย่างเงี้ยไปหมดแบบเป็นหนักมากเป็นแบบรู้สึกแบบไม่โอเคอารมณ์ฉุนเฉียวอยู่ประมาณ6 เดือนอะจำได้ประมาณครึ่งปีอะภาษาอังกฤษมันจะบอกว่า hurt people yes ผู้คนที่โดน แอปเปิ้ลใครอยากกินแอปเปิ้ลไม่มีปะ hurt people แปลว่าคนที่เขาเจ็บปวดมาเขาไปทำให้คนอื่นเจ็บเหมือนกันอะคือบางคนอะแฮนเดิลความรู้สึกตัวเองไม่ได้กูเจ็บมากูต้องไปลงที่ใครสักคนคือเอาสิ่งที่ตัวเองเจ็บปวดจากการกระทำของคนคนหนึ่งแล้วก็ไปเป็นข้ออ้างหรือเป็นอีกแบบหนึ่งให้ตัวเองไปทรีตกับอีกคนอื่นแย่ๆหรือว่าเนี่ยไม่ครบแล้วนะแต่จริงๆไอเหตุการณ์อย่างเงี้ยที่เกิดขึ้นอะอย่างที่เราเป็นอะเราไม่ได้ตั้งใจให้มันเกิดนะเคมีมันหัวอะไรบางอย่างไม่รู้อะที่มันแบบมันเป็นอย่างนั้นไปเองอะ Fun fact hurt people หมายถึงคนที่มีปมในใจจากการถูกทำร้ายจิตใจอย่างหนักมักจะไปทำร้ายจิตใจผู้อื่นต่อตัวอย่างเช่นคนที่เคยถูกล่วงละเมิดทางเพศหรือถูกบังคับจิตใจอย่างหนักก็จะไปบังคับจิตใจของผู้อื่นต่อหรือคนที่โตมาในครอบครัวที่มีพ่อแม่ทะเลาะกันเป็นประจำก็มักจะแสดงพฤติกรรมเหล่านี้ออกมาเมื่อตัวเองมีครอบครัวใครที่กำลังรู้สึกอย่างนี้อยู่ควรตั้งสติแล้วก็คิดทบทวนให้ดีปรึกษาคนใกล้ตัวที่เรารักและเชื่อใจนะคะการที่คนอื่นทำร้ายเราเนี่ยไม่ได้แปลว่าเราสามารถจะไปทำอย่างนี้ต่อคนอื่นได้มีอะไรจะฝากไหมก่อนที่เราจบรายการกันไปฝากช่องฝากอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอเคเราก็ฝากเขาขับเก๋นะคะทุกช่องทางว่าจะเป็น Instagram นะคะFacebook นะคะ YouTube นะคะ TikTok นะคะแล้วก็ฝากช่องมาม่วงนะคะแล้วก็ช่องดิฉันไม่ใช่คนภาค2นะคะแล้วก็ดิฉันไม่ใช่มะม่วงด้วยนะคะแล้วก็นั่นแหละทุกช่องทางเรามีหมดค่ะครบค่ะก็ฝากไปติดตามพี่ๆด้วยนะคะและใครที่ชอบเอพิโซดนี้นะคะแล้วก็เป็นการสนับสนุนช่องเราด้วยนะคะก็ฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะคะบายขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะสาวๆเคยเป็นไหมคะตอนเป็นประจำเดือนแล้วใส่ผ้าอนามัยเนี่ยรู้สึกเปียกแฉะเลอะอับไม่สบายตัวสุดๆเลยค่ะใช่อีกทางเลือกนึงมาแนะนำนะคะนี่คือถ้วยอนามัย Flow Days ค่ะเป็นถ้วยที่ทำมาจากซิลิโคนทางการแพทย์ 100% นะคะจะเป็นการพับไปอย่างนี้ใส่เข้าไปในช่องคลอดนะคะแล้วมันก็จะเปิดเป็นการรองรับเลือดค่ะไม่ต้องห่วงเลยนะคะว่าเจ็บเพราะว่าซิลิโคนเนี่ยเป็นซิลิโคนนิ่มค่ะพอใช้เสร็จแล้วนะคะเราก็ดึงออกมาเทเลือดทิ้งนะคะแล้วก็ทำความสะอาดค่ะข้อดีของตัว Flow Days นะคะก็คือเป็น reusable ค่ะนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยประหยัดทั้งเงินประหยัดทั้งเวลาแถมยังลดขยะไปได้เยอะมากเลยค่ะและที่สำคัญนะคะไม่มีกลิ่นเลยค่ะเพราะว่าเลือดเนี่ยไม่ได้สัมผัสกับอากาศหรือว่าแบคทีเรียนะคะทำให้คุณเนี่ยมั่นใจได้ตลอดทั้งวันค่ะไม่ว่าคุณจะไปว่ายน้ำเล่นเต้นโยคะอะไรก็แล้วแต่นะคะใช้ชีวิตแบบอิสระแล้วก็มั่นใจกับถ้วยอนามัย Flow Days ค่ะสามารถติดตามโซเชียลมีเดียของเราได้นะคะทาง Instagram แล้วก็ TikTok นะคะ Flow Days แล้วก็ Line นะคะ
Flow Days เว็บไซต์ค่ะ myflowdays.com Flow Days live with confidence เห็นนะได้ข่าวว่าโดนบอกเลิกเพราะซื้อต้มกระดูกหมูให้เขา ใช่ จะมีร้านต้มกระดูกหมูอยู่ร้านหนึ่งแถวบ้าน เป็นต้มตุ๋นยาจีนเห็ดหอมอะแล้วมันอร่อยมาก ซึ่งเราก็เห็นว่าอันเนี้ยมันอร่อยจริงๆก็เลยซื้อไปฝากเขาแต่ไปถึงปุ๊บอะคือเขาลดความอ้วนอยู่เขาก็เลยเลิก คือขอถามนะ กับเรา เขาอยากเลิกกับเราอยู่แล้วหรือเปล่า นั่นหรือเปล่า